คุณสามารถซ่อมมือจับไมโครเวฟด้วยตัวเองได้ง่ายๆ ดังนี้บีบแพทเท็กซ์กาวอีพ็อกซี่สีใสชนิดแห้งเร็วเบอร์ 23 ผสม2ส่วนประกอบให้เข้ากันทาแพทเท็กซ์กาวอีพ็อกซี่สีใสชนิดแห้งเร็วเบอร์ 23 ลงบนมือจับและนำไปติดบริเวณที่ต้องการแพทเท็กซ์กาวอีพ็อกซี่จะแห้งสนิทภายใน1ชั่วโมงคุณสมบัติเด่นของผลิตภัณฑ์แห้งเร็วภายใน5นาทีแห้งติดสนิทภายใน1ชั่วโมงเนื้อกาวแห้งสีใสทนต่อทุกสภาพอากาศทนความร้อนสูงอายุงานยาวนานใช้ได้กับหลากหลายวัสดุติดตามวิดีโออื่นๆได้ที่ www.pattex.com